ลองจินตนาการถึงโลกที่ทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบโลกที่ความยิ่งใหญ่ถูกสลักลงบนก้อนหินนับล้านตันและความมั่งคั่งถูกกักเก็บไว้ในผืนน้ำที่กว้างสุดลูกหูลูกตา 1,000 ปีก่อนณใจกลางคาบสมุทรอินโดจีนมหานครแห่งหนึ่งผุดขึ้นมาจากม่านหมอกของผืนป่ามันเติบโตอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจและแผ่อิทธิพลออกไปจนยากจะหาใครเทียบเคียงแต่สิ่งที่น่าชงนยิ่งกว่าความรุ่งเรืองคือจุดกำเนิดที่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าพวกเขาเริ่มต้นมันขึ้นมาได้อย่างไรทำไมจู่ๆกลุ่มคนที่เคยกระจัดกระจายถึงยอมก้มหัวให้กับรหัสลับที่ถูกเรียกว่าวรมันและอะไรคือแรงขับเคลื่อนล่องหนที่เนรมิตสวรรค์บนดินนี้ขึ้นมาท่ามกลางดินแดนที่เคยไร้ตัวตนแต่เพื่อนๆครับปริศนาที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่แค่ว่าพวกเขาสร้างมันได้อย่างไรแต่คือคำถามที่ว่าในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่มีวันล่มสลายในวันที่กำแพงศิลายังคงแกร่งและสายน้ำยังคงไหลทำไมมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งนี้ถึงค่อยๆกลายเป็นเมืองร้างที่ถูกความเงียบเข้ากัดกินอะไรคือรอยร้าวที่มองไม่เห็นซึ่งซ่อนตัวอยู่ในความรุ่งเรืองนั้นและทำไมรหัสผ่านที่เคยปกป้องพวกเขามานับร้อยปีถึงกลับกลายเป็นกุญแจที่ปิดตายอาณาจักรนี้ไปตลอดกาลยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ใหม่ล่าสุดจาก Just Law The Varman Dynasty of Angkor Wat พลิกปูมอังกอร์ถอดรหัสวรมันราชวงศ์เกราะทวยเทพแห่งจักรวรรดิขอมและนี่คือ EP 1 Varman Shield of Gods วรมันเกราะแห่งทวยเทพเราจะเดินทางย้อนกลับไปเพื่อแกะรอยนิยามของคำว่าอำนาจและความพินาศผ่านลายแทงที่ถูกทิ้งไว้บนแผ่นหินเตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะบางครั้งคำตอบของความล่มสลายอาจซ่อนอยู่ในจุดเดียวกับที่มันเริ่มต้นขึ้นมาเพื่อจะเข้าใจว่ารหัสวรมันเริ่มต้นจากตรงไหนเราต้องย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช 802 หรือพุทธศักราช 1345 ครับยุคที่ดินแดนอุษาคเนย์ยังเป็นเพียงสุญญากาศทางการเมืองมีเพียงแคว้นเล็กแคว้นน้อยที่สู้รบกันเองอย่างไร้ทิศทางเพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับในขณะที่ดินแดนแถบนี้กำลังระส่ำระสายอีกฟากหนึ่งของโลกจักรพรรดิชาร์เลมานเพิ่งจะสถาปนาจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาใหม่ส่วนทางตะวันออกราชวงศ์ถังของจีนที่เคยรุ่งเรืองสุดขีดก็เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายยุคที่ความวุ่นวายกำลังก่อตัวนี่คือจังหวะที่ประวัติศาสตร์โลกกำลังเปลี่ยนผ่านครับและในจังหวะนี้เองครับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าชัยวรมันที่ 2ได้เดินทางกลับมาจากดินแดนที่ห่างไกลอย่างอาณาจักรไซเลนบนเกาะชวาท่านไม่ได้กลับมาพร้อมทหารนับหมื่นแต่ท่านกลับมาพร้อมพิมพ์เขียวบางอย่างที่ล้ำหน้ากว่าใครในโลกยุคนั้นหลายคนสงสัยครับว่าราชวงศ์ไซเลนที่ผมพูดถึงคือใครและเกี่ยวอะไรกับอาณาจักรศรีวิชัยที่เราคุ้นหูความจริงแล้วไซเลนคือราชวงศ์มหาอำนาจที่ปกครองเกาะชวาผู้สร้างเครือข่ายอิทธิพลที่เชื่อมโยงกับศรีวิชัยอย่างลึกซึ้งทั้งการค้าศาสนาและสายสัมพันธ์ของราชวงศ์จนในสายตาของนักประวัติศาสตร์บางส่วนทั้งสองอาจเป็นส่วนหนึ่งของเครืออำนาจเดียวกันเลยทีเดียวครับชัยวรมันที่ 2อาจจะไปอยู่ที่นั่นในฐานะองค์ประกันทางการเมืองหรือไปเพื่อศึกษาดูงานในราชสำนักที่เจริญที่สุดไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่ท่านเห็นครับท่านได้เห็นการสร้างบูโรพุทโธมหาเจดีย์ที่จำลองจักรวาลตามศาสนาพุทธนิกายมหายานขึ้นมาบนดินท่านเห็นวิศวกรรมการสลับหินที่ละเอียดอ่อนและการจัดการแรงงานมหาศาลไซเลนในยุคนั้นคือซิลิคอนแวลลีย์แห่งอุษาคเนย์ครับเป็นศูนย์กลางวิทยาการและศรัทธาที่ก้าวล้ำที่สุดนี่คือเหตุผลที่เมื่อท่านกลับมาท่านจึงไม่ได้ต้องการสร้างแค่แคว้นแต่ท่านต้องการสร้างจักรวรรดิที่มี DNA ความยิ่งใหญ่แบบเดียวกับที่ท่านเห็นในชวาแต่การจะรวมแคว้นที่แตกแยกให้เป็นหนึ่งเดียวลำพังแค่กำลังทหารนั้นไม่พอครับเพราะในยุคนั้นอุษาคเนย์คือพื้นที่ทับซ้อนของความเชื่อทั้งศาสนาผีดั้งเดิมพุทธมหายานและพราหมณ์ฮินดูที่ยังกระจัดกระจายไม่มีแกนหลัก
ชัยวรมันที่2จึงเลือกใช้กลยุทธ์ที่เฉียบคมที่สุดท่านทำการสังเคราะห์ความเชื่อใหม่โดยยกเอาไสยวานิกายหรือการบูชาพระศิวะขึ้นมาเป็นแกนหลักเพราะพระศิวะคือเทพเจ้าแห่งการสร้างและทำลายซึ่งตอบโจทย์กษัตริย์ที่ต้องการจะรีเซ็ตโลกใบเก่าเพื่อสถาปนาระเบียบโลกใหม่ภายใต้รหัสลับที่เรียกว่าวรมันคำว่าวรมันที่พ่วงท้ายชื่อกษัตริย์ขอมแทบทุกพระองค์ความจริงมันไม่ใช่เพียงแค่ชื่อครับแต่มันคือรหัสลับจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่าเกราะหรือเครื่องป้องกันการที่ท่านใช้ชื่อนี้ไม่ใช่แค่การประกาศว่าเป็นนักรบแต่คือการบอกว่าท่านคือเกราะแห่งทวยเทพที่จะมาปกป้องอาณาจักรและพิทักษ์ศรัทธาและรหัสลับนี้เองที่จะถูกใช้เป็นฐานรากของทุกสิ่งต่อจากนี้ชัยวรมันที่2ไม่ได้เลือกสร้างเมืองบนที่ราบทั่วไปครับแต่ท่านเลือกยอดเขาพนมกุเลนเป็นจุดยุทธศาสตร์บนความสูงนี่เองครับที่ท่านสั่งให้พราหมณ์ทำพิธีสถาปนาตนเองเป็นเทวราชาหรือกษัตริย์ผู้เป็นร่างจำแรงของเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ถามว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องของความหลงลืมตัวนะครับแต่มันคือกลยุทธ์การปกครองที่เฉียบคมที่สุดในยุคนั้นเพราะก่อนหน้านั้นผู้นำในอุษาคเนย์เป็นเพียงผู้มีบุญหรือผู้นำทหารซึ่งบารมีอาจเสื่อมถอยได้ตามกาลเวลาแต่ชัยวรมันที่2ต้องการความเบ็ดเสร็จท่านจึงสร้างอำนาจที่เถียงไม่ได้ขึ้นมาในฐานะสมมุติเทพเพื่อรวมแคว้นที่แตกแยกเข้าด้วยกันด้วยศรัทธาเดียวและส่งต่อความชอบธรรมนี้ผ่านสายเลือดวรมันตราบชั่วฟ้าดินสลายนี่คือการรีเซ็ตระบบอำนาจครั้งใหญ่ที่สุดครับท่านเปลี่ยนสถานะตัวเองจากผู้นำธรรมดาให้กลายเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและเริ่มเขียนบทใหม่ให้คนอุษาคเนย์ต้องจดจำไปอีกนับพันปีแต่การเป็นเทพเจ้าบนยอดเขาอย่างเดียวนั้นไม่พอครับเพราะความศรัทธาที่กินไม่ได้มักจะอยู่ไม่นานพระเจ้าชัยวรมันที่2รู้ดีว่าจุดอ่อนในอดีตคือการจัดการกับธรรมชาติไม่ได้ท่านจึงเริ่มวางรากฐานที่ลึกยิ่งกว่าชั้นศิลานั่นคือรหัสลับการจัดการน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาพนมกุเลนทำไมท่านถึงยอมทุ่มเทเพื่อวางระบบที่คนยุคนั้นมองไม่เห็นและทำไมพิมพ์เขียวชิ้นนี้ถึงต้องถูกเก็บงำเป็นความลับของราชวงศ์เท่านั้นเราจะไปถอดรหัสสายน้ำนี้กันต่อครับเพื่อนๆครับความลับที่ทำให้ราชวงศ์วรมันยิ่งใหญ่ไม่ได้ซ่อนอยู่ในคมดาบแต่มันซ่อนอยู่ในสายน้ำครับ ชัยวรมันที่2และกลุ่มวิศวกรในยุคนั้นรู้ดีว่าดินแดนอุษาคเนย์คือพื้นที่ที่เหมือนโดนคำสาปด้วยสภาพอากาศเดี๋ยวแล้งจัดเดี๋ยวท่วมหนักจนแทบไม่มีใครคุมผลผลิตทางการเกษตรได้เลยแต่พิมพ์เขียวที่ท่านนำมาจากชวาผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิมได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Hydraulic City ขึ้นมาเป็นครั้งแรกท่านไม่ได้มองว่าน้ำคือสิ่งที่ใช้แค่ดื่มกินแต่ท่านมองว่าน้ำคือพลังงานและความมั่งคั่งครับชัยวรมันที่2อาจไม่ใช่ผู้สร้างระบบน้ำขนาดมหึมาทั้งหมดด้วยตัวเองแต่สิ่งที่ท่านวางไว้คือแนวคิดที่กษัตริย์วรมันรุ่นหลังจะขยายต่อจนกลายเป็นมหานครชลประทานที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกลองนึกภาพนะครับในยุคที่ไม่มีรถแมคโครไม่มีปั๊มน้ำแต่พวกเขากลับขุดอ่างเก็บน้ำที่เรียกว่าบารายได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดที่มองลงมาจากวงโคจรโลกยังเห็นขอบสี่เหลี่ยมที่คมกริบโดยเฉพาะบารายตะวันตกที่มีความยาวถึง8 กิโลเมตรมันใหญ่พอที่จะบรรจุเรือสำเภาได้นับร้อยลำและกักเก็บน้ำได้มหาศาลถึง123 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ความลับที่น่าทึ่งกว่าขนาดคือเทคนิคการสร้างครับพวกเขาไม่ได้ขุดหลุมลงไปในดินแบบสระน้ำทั่วไปแต่ใช้การสร้างทำนบดินขนาดยักษ์ล้อมรอบพื้นที่เอาไว้แล้วใช้การยกระดับน้ำให้สูงกว่าพื้นดินโดยรอบโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงเมื่อต้องการใช้น้ำก็แค่เปิดประตูระบายให้น้ำไหลไปตามคลองสู่ทุ่งนาได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เครื่องจักรใดๆเลยนี่คือแบตเตอรี่สำรองทางอาหารของจักรวรรดิครับในขณะที่เมืองอื่นต้องนั่งรอฝนแต่ที่อังกอร์พวกเขามีน้ำใช้ตลอดปีทำให้ปลูกข้าวได้ปีละ 2-3 ครั้งเมื่อท้องอิ่มประชากรก็เพิ่มขึ้นเมื่อคนมากขึ้นกองทัพและแรงงานสร้างปราสาทก็มหาศาลตามไปด้วย
นี่คือเครื่องจักรทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำซึ่งไม่มีใครในยุคนั้นเลียนแบบได้เลยครับและที่ลึกไปกว่านั้นคือการผนวกวิทยาศาสตร์เข้ากับศรัทธาสิ่งที่ทำให้บารายต่างจากอ่างเก็บน้ำทั่วไปคือเมนหรือเกาะเทียมที่ตั้งอยู่ใจกลางน้ำครับในความเชื่อของวรมันบารายไม่ใช่แค่ที่เก็บน้ำแต่มันคือการจำลองเกษียณสมุทรหรือมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ที่ล้อมรอบเขาพระสุเมนการมีปราสาทอยู่กลางน้ำคือการตอกย้ำว่าเทพเจ้าเป็นผู้ประทานน้ำหยดนี้ลงมาให้มันคือการผสมผสานระหว่างเขื่อนกักเก็บน้ำกับวิหารศักดิ์สิทธิ์เข้าเป็นเนื้อเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบครับนอกจากนั้นแล้วหลายคนที่เคยเห็นภาพสลักศิวลึงนับพันองค์หรือพระนารายณ์บรรทมศิลป์ที่จมอยู่ใต้น้ำที่กระบาลสเปียนแล้วอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องไปสลักไว้ในที่ที่มองเห็นได้ยากขนาดนั้นคำตอบซ่อนอยู่ในรหัสความเชื่อครับนี่ไม่ใช่แค่พิธีกรรมแต่มันคือการเปลี่ยนคุณสมบัติของน้ำให้กลายเป็นอำนาจศิวลึงคือตัวแทนพลังแห่งการสร้างสรรค์ของพระศิวะครับการสลักศิวลึงนับพันไว้ป้ายน้ำที่ต้นสายของแม่น้ำเสียมราชคือการตั้งใจให้น้ำทุกหยดได้สัมผัสและชำระล้างผ่านเทพเจ้าก่อนเข้าสู่ตัวเมืองน้ำเหล่านี้จึงกลายเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลหล่อเลี้ยงทั้งนาข้าวและร่างกายประชากรเป็นรหัสที่ยืนยันว่าตราบใดที่พระศิวะยังประทานพรอาณาจักรนี้จะไม่มีวันอดอยากและที่อยู่ใกล้ๆกันคือรูปสลักพระนารายณ์บรรทมศิลป์ในเกษียณสมุทรครับในตำนานฮินดูช่วงเวลาที่พระองค์บรรทมคือช่วงที่โลกกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่จากความว่างเปล่าการสลักภาพนี้ไว้ที่ต้นน้ำคือการประกาศว่าเทวราชาคือผู้ควบคุมจุดกำเนิดของโลกท่านกำลังเปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นระเบียบและควบคุมทะเลน้ำนมแห่งความมั่งคั่งนี้ให้ไหลลงมาปรนเปรอประชาชนของท่านแต่เพียงผู้เดียวเห็นความฉลาดของรหัสนี้ไหมครับในทางจิตวิทยาเมื่อชาวบ้านรู้ว่าน้ำที่ใช้ทำนาคือน้ำที่ผ่านการประทานพรจากยอดเขาศักดิ์สิทธิ์โดยตรงความเชื่อมั่นในตัวกษัตริย์จะพุ่งสูงจนไม่มีใครกล้าสั่นคลอนพวกเขาจะรู้สึกว่าชีวิตผูกติดอยู่กับวรมันถ้าไม่มีกษัตริย์ทำพิธีน้ำนี้อาจกลายเป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำอาถรรพ์ที่ทำให้พืชผลล้มตายก็ได้การมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าทำให้ราชวงศ์วรมันกลายเป็นผู้กุมชะตาชีวิตของผู้คนครับใครที่ยอมอยู่ภายใต้เกราะทวยเทพจะมีน้ำใช้ใครที่ต่อต้านจะพบกับความอดอยากนี่คือรหัสลับที่ใช้สยบคนทั้งภูมิภาคโดยไม่ต้องออกแรงรบด้วยซ้ำการวางรากฐานของชัยวรมันที่ 2ไม่ได้จบลงที่คนรุ่นเดียวครับท่านได้ทิ้ง Standard Protocol หรือพิมพ์เขียวการสร้างเมืองไว้ให้กษัตริย์รุ่นหลังทุกพระองค์ที่ขึ้นมาจะต้องสร้างอ่างเก็บน้ำและปราสาทเพื่อเป็นศูนย์กลางจักรวาลเสมอแต่น่าแปลกไหมครับในเมื่อพวกเขามีรหัสลับที่ทรงพลังขนาดนี้ทำไมสุดท้ายแล้วสิ่งที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตกลับกลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำลายพวกเขาเองในภายหลังปริศนาที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นในตอนหน้าครับเมื่อรหัสลับวรมันถูกยกระดับจากการจัดการสายน้ำขึ้นสู่การสร้างสวงสวรรค์บนดินที่ทำให้นักวิศวกรรมทั่วโลกต้องกุมขมับพวกเขาเอาหินทรายนับล้านก้อนมาจากไหนและหินเหล่านั้นลอยมาตามน้ำจริงหรือไม่หรือมีเทคโนโลยีบางอย่างที่ถูกลบหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ในตอนหน้าเราจะไปถอดรหัสพิมพ์เขียวแห่งสวงสวรรค์และดูการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของจักรวรรดิขอมจุดที่ความรุ่งเรืองเริ่มเบ่งบานจนกลายเป็นอันตรายถ้าเพื่อนๆชอบการเจาะลึกแบบถอดรหัสประวัติศาสตร์สไตล์ Just Law แบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะซีรีส์ The Warman Dynasty of Angkor Wat เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นแล้วเพื่อนๆล่ะครับเชื่อไหมว่าศรัทธาอย่างเดียวจะสามารถสร้างมหานครที่ยิ่งใหญ่นี้ได้หรือคิดว่ามีความลับอื่นซ่อนอยู่ใต้ก้อนศิลาเหล่านั้นลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับผมจะตามอ่านทุกความเห็นแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางลงลึกไปกับเราแล้วพบกันใหม่ใน EP 2 The Blueprint of Angkor Haven ครับ